ถ่ายสปาเรย์ยามเช้าพี่น้องมึงยังบรรยากาศยามเช้างามดื้อยามเบ็ดเห็นบ่ปลาถึกเบ็ดมาแล้วมันอีกแล้วเน่โอ้เห็นบ่นี่ธรรมศาสตร์งามถ่ายเบิ่งเด้อสายน้ำสารบรรยากาศยามเช้างามดีพี่น้อง